ตัวบอดี้ก่อนนะครับก็กำลังพอดีกับมือนะสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวบล็อกไร้สายนะครับยี่ห้อโอซุกะรุ่น OSID 520ไปชมกันเลยนี่ครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 2,390 บาทนะครับนี่นะครับนี่คือตัวกล่องของมันนะตัวกล่องเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะครับแข็งแรงมากนี่นะครับตัวกล่องนะเดี๋ยวเราแกะข้างในดูนะครับนี่อันนี้คือคู่มือนะครับก็มีใบรับประกันอยู่ข้างหลังนี้นะครับตัวบอดี้ก่อนนะครับก็กำลังพอดีกับมือนะที่ชาร์จแบตนะครับมีแบต2ก้อนนะครับก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับแบต2ก้อนเนี่ยลักษณะของตัวแบตเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือบล็อก21มิลนะครับอันนี้คือตัวพ่วงเพื่อจะใช้กับดอกสว่านได้นะครับแล้วก็ตัวนี้คือต้องเป็นตัวต่อพ่วงกับบล็อกเข้าไปตัวจับดอกสว่านนะครับสายสะพายนะครับแล้วก็มีดอกจำปามาให้ด้วยนะครับโอเคก็ของก็มีประมาณนี้นะเรามาดูรายละเอียดนะครับคุณสมบัติของมันนะครับก็คือมอเตอร์ของตัวนี้นะครับมอเตอร์เป็นระบบไร้แปลงถ่านนะครับระบบไร้แปลงถ่านก็คือมันสามารถใช้งานต่อเนื่องได้นานๆนะครับถ้าระบบที่มีแปลงถ่านเนี่ยพอเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะเกิดความร้อนสูงนะครับ2นะครับก็คือมันมีระบบขันน็อตบนที่สูงไม่ให้มันตกนะครับเห็นไหมมันจะมีปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับเวลาเราคลายน็อตเนี่ยเวลาขันจากข้างบนนะครับขันอย่างนี้น็อตหลุดออกมาน็อตจะไม่ตกพื้นนะครับตัวเนี้ยแรงบีดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะครับแบตเตอรี่ตัวเนี้ย 4,000 มิลลิแอมป์นะครับก็ใช้ได้1ชั่วโมงต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับมีทั้งหมด2ก้อนนะครับ2ก้อนก็สามารถใช้ได้2ชั่วโมงเลยนะครับถ้าก้อนนี้หมดแล้วก็ไปเปลี่ยนก้อนนี้แล้วเอาก้อนนี้ไปชาร์จต่อนะครับมีไฟ LED นะครับตรงนี้นะเวลาถ้าตรงไหนมืดปั๊บเห็นไหมอันนี้แสงมันมืดนิดนึงพอเรากดปั๊บมันก็สว่างเนี่ยเห็นไหมแต่ถ้าเราออกไปกลางแจ้งปุ๊บเนี่ยมันจะปิดอัตโนมัตินะครับมันจะไม่กินแบตเตอรี่นะครับความเร็วรอบนะครับตัวนี้ความเร็วรอบอยู่ที่0 ถึง 4,400 RPM นะครับก็คือความเร็วของตัวเนี้ยหมุน 4,400 รอบต่อนาทีเลยนะครับตัวนี้มีแรงกระแทกอยู่ที่0 ถึง 3,200 BPM นะครับตัวนี้มีระบบป้องกันน็อตหัวขาดด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราขันน็อตสุดปุ๊บเนี่ยมันจะมีเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กนี่อย่างนี้นะครับคือเวลาเราขันจนสกรูมันแน่นสุดแล้วมันก็จะมีระบบคลายอย่างนี้นะครับทำให้ตัวหัวสกรูมันไม่ขาดนะครับสามารถแปลงหัวสว่านให้ใช้งานได้หลากหลายนะครับแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่นะครับแล้วก็เอาต่อกับตัวนี้นะครับตัวนี้คือตัวแปลงนะใส่ตัวนี้เข้าไปกับตรงนี้นะครับนี่แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยครับมันจะมีไขควงอยู่ข้างๆตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เอาไขควงมาใส่ได้นะครับขันให้แน่นนะครับแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับเห็นไหมนี่แล้วเราก็สามารถปรับช้าปรับเร็วได้นะครับโดยการกดตรงนี้นะครับดูนะนี่ก็ช้าๆนะเร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้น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 เร็วสุดนะครับเนี่ยเราสามารถปรับความเร็วได้ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ปรับซ้ายปรับขวาได้ตรงนี้นะครับนี่นะนี่นะครับส่วนลูกบล็อกตัวนี้21มิลนะครับก็สามารถไขถอดล้อรถยนต์ได้นะครับมาตรฐานล้อรถยนต์ก็21มิลนะครับขนาดของตัวบล็อกตัวนี้นะครับอยู่ที่4 หุนนะครับ4 หุนหรือว่าครึ่งนิ้วนะครับ
ตัวบล็อกตัวนี้นะครับมันสามารถเข้าได้กับชุดประแจบล็อกทั่วๆไปได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองใส่ดูนะนี่นะครับเข้าได้พอดีนะครับแล้วก็มีที่บอกปริมาณแบตเตอรี่ด้วยนะครับเนี่ยเวลาเราใช้ไปเนี่ยเห็นไหมสีเขียวนี่ก็คือแบตเต็มนะครับพอเราใช้ไปเหลือแค่ขีดเดียวอย่างเงี้ยแสดงว่าแบตเริ่มหมดแล้วนะครับแล้วก็ต้องเอาไปชาร์จนะครับที่สำคัญก็คือรับประกันอยู่ที่6 เดือนนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปทดลองใช้งานดูนะครับเวลาฝนตกลงมาฝนสาดเข้าไปเยอะๆน้ำมันก็จะซึมตรงรูดอกสกรูตรงนี้ไปนะครับผมจะยิงสกรูยืดอีกตัวนึงให้มันแน่นขึ้นแล้วเดี๋ยวจะเอาปูนกาวมาอุดตรงนี้นะครับสว่านบล็อกตัวเนี้ยที่พ่วงกับดอกสว่านนะครับเราไม่ต้องดึงปลั๊กไฟขึ้นมาก็ได้นะครับเนี่ยสะดวกมากเลยพอหน้าฝนเนี่ยลมมันแรงนะตรงนี้มันเป็นขอบใต้ชายคาพอลมตีมามันจะมีเสียงแบบนี้นะครับอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะมีเสียงแบบนี้ฉะนั้นวันนี้ผมจะเอาตัวนี้มายิงเสริมเข้าไปนะครับก็ใช้ประแจบล็อกอย่างนี้เลยนะครับเราไม่ต้องพ่วงสายไฟมาไม่ต้องต่อปลั๊กมานะครับแล้วก็มีแบตตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับโอเคแค่นี้นะครับเนี่ยมันไม่มีเสียงละนะครับโอเคโอเคครับก็หลังจากที่ผมทดลองใช้ตัวบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายนี้แล้วนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับโดยเฉพาะตรงนี้นะมันสามารถใช้เป็นดอกสว่านได้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้เป็นหัวบล็อกได้ด้วยนะครับหัวบล็อกซ่อมรถก็ได้นะครับใช้ได้หลากหลายนะครับตัวนี้นะถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาอยู่ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับก็มีติดบ้านไว้ก็สามารถซ่อมแซมดูแลรถได้ซ่อมแซมดูแลบ้านได้หมดแล้วที่สำคัญก็คือมีแบต2 ก้อนให้ด้วยนะครับเราใช้แบตก้อนนี้เสร็จก็ยังมีสำรองไว้ด้วยนะครับสำหรับอู่ซ่อมรถนะครับก็มีติดอู่ไว้ก็ดีนะครับเอาไว้ใช้งานได้เยอะแยะนะครับไม่ต้องพึ่งปั๊มลมก็ได้นะครับไม่ต้องลากสายไฟลากสายลมให้เกะกะนะครับสำหรับใครที่สนใจตัวบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายตัวนี้นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับรีวิวบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ